วัสดีค่ะแพทย์หญิงพัสุดาวิจิตรานนท์นะคะเป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนังจาก Lively Clinic ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงวิธีการดูแลผิวในแต่ละสภาพผิวนะคะแล้วก็จะมีทิปส์ดีๆมาฝากสำหรับทุกสภาพผิวเลยค่ะการใช้สกินแคร์นะคะก็มีประโยชน์ในเรื่องของการที่คงความแข็งแรงของตัวสกินแบรียร์นะคะซึ่งตัวสกินแบรียร์เนี่ยเมื่อมีความแข็งแรงแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยสามารถปกป้องร่างกายเอาไว้ได้นะคะการติดเชื้อโรคอะไรต่างๆก็จะเข้าไปที่เซลล์ผิวไม่ได้ค่ะโอเคค่ะสำหรับสภาพผิวนะคะก็จะแบ่งคร่าวๆเป็น3ลักษณะนะคะอันที่1ก็คือผิวแห้งนะคะอันนี้ก็ทราบอยู่แล้วเนาะก็คือผิวแห้งมีการสร้างน้ำมันน้อยนะคะก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีผิวที่มันนะคะไม่ค่อยมีสิวนะคะกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นคนผิวมันนะคะก็แน่นอนตามชื่อเลยนะคะก็คือผิวเนี่ยมีการผลิตน้ำมันออกมามากนะคะก็จะมีปัญหาพวกมีน้ำมันส่วนเกินมากนะคะอาจจะมีพวกปัญหาสิวเยอะตามมานะคะส่วนกลุ่มที่3เนี่ยเราจะเรียกกันง่ายๆว่าผิวธรรมดาหรือว่าผิวผสมนะคะก็คือคนที่อาจจะมีแห้งบางวันมันบางวันหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีแห้งบริเวณแก้มหรือว่ามีมันบริเวณทีโซนแบบนี้ค่ะโอเคค่ะสำหรับคนที่มีสภาพผิวแห้งนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงการอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะรวมถึงหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมที่มากนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ควรที่จะใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่เนี่ยที่มีฤทธิ์ชะล้างไขมันออกมากเกินไปนะคะและไม่ควรที่จะล้างหน้าบ่อยด้วยค่ะส่วนคนที่มีลักษณะผิวมันนะคะสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือไม่ควรที่จะใช้พวกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของน้ำมันมากเกินไปแล้วก็ไม่ควรที่จะสครับใบหน้าบ่อยๆนะคะและสุดท้ายนะคะไม่แนะนำให้ใช้ตัวสกินแคร์ที่ไม่มีคุณภาพนะคะเพราะนอกจากมันไม่ได้มีคุณสมบัติในการปกป้องผิวแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดลักษณะของแพ้หรือว่าเป็นสิวแล้วก็มีปัญหาผิวต่างๆตามมาค่ะวิธีการดูแลผิวที่ดีที่สุดนะคะก็คือความสม่ำเสมอนะคะในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้สกินแคร์ที่แพงที่สุดดีที่สุดนะคะเพียงแต่ว่าเราเน้นที่ความสม่ำเสมอก็พอค่ะส่วนสิ่งที่หมอเน้นย้ำเสมอเลยนะคะก็คือการทำความสะอาดนะคะจริงๆการทำความสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการเมคอัพหรือว่าการบำรุงอีกนะคะก็การทำความสะอาดเนี่ยสำคัญก็คือเราจะต้องล้างออกเนี่ยให้ proportion หรือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่เราแต่งลงไปนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แต่งหน้าจัดมีการใช้ตัวเมคอัพที่เป็น waterproof นะคะเราก็จะต้องล้างออกด้วยพวกกลุ่ม cleansing oil นะคะแต่ถ้าโอเคเราอาจจะเป็นคนแต่งหน้าอ่อนๆนะคะแค่ทากันแดดหรือว่าลงแป้งเบาๆนะคะอันนี้เราก็อาจจะสเต็ปดาวตัวการล้างเครื่องสำอางมาเป็นพวกกลุ่ม cleansing milk ได้นะคะทีนี้เนี่ยในบางวันที่เรารู้สึกว่าผิวเราสกปรกมากเลยเราเจอมลภาวะเยอะนะคะหรือบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีสิวขึ้นเราต้องการความสะอาดเป็นพิเศษนะคะเราก็อาจจะเลือกตัวช่วยเป็นกลุ่มแกดเจ็ตพวกอย่างเครื่องล้างหน้าพวกกลุ่ม Luna 3นะคะอันนี้นะคะจะมีเทคโนโลยีคลื่นเสียงนะคะT-sonic pulsation นะคะก็จะทำงานเนี่ย 8,000 ครั้งต่อนาทีนะคะโดยที่ก็จะทำให้การทำความสะอาดของผิวเนี่ยล้ำลึกกว่าการใช้มือเปล่านะคะและที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยนะคะก็จะผลิตด้วยตัว medical grade silicone นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะอาดของตัวเครื่องเลยนะคะก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ไม่มีตัวเชื้อแบคทีเรียหมักหมมค่ะส่วนตัวเลยนะคะก็จะเป็นคนที่มีสภาพผิวแห้งนะคะคนผิวแห้งเนี่ยอาจจะมีข้อดีในเรื่องของการไม่ค่อยมีสิวเนาะแต่ข้อเสียก็คือริ้วรอยเนี่ยจะมาเยือนก่อนคนที่สภาพผิวแบบอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามคอนโทรลให้ผิวแห้งของเราเนี่ยมันไม่แห้งมากนะคะให้มันชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะก็สกินแคร์รูทีนของเบนนะคะในตอนเช้าตื่นมาเนี่ยก็จะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่จะบอกไปแล้วว่าถ้าคนที่ผิวแห้งมากเนี่ยก็ไม่ควรที่จะล้างเอาความออยลี่บนผิวเนี่ยออกมากเกินไปนะคะหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเบนก็จะบำรุงด้วยตัวเซรั่มต่างๆนะคะแล้วก็พวกกลุ่มกันแดดเนี่ยห้ามขาดเลยนะคะจะมีการใช้กันแดดสม่ำเสมอทุกวันนะคะแล้วก็ลงเมคอัพแต่งหน้าตามปกตินะคะส่วนตอนเย็นเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำความสะอาดนะคะก็จะมีการทำความสะอาดด้วยตัวเมคอัพรีมูเวอร์ก่อนนะคะด้วยความที่เราเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วเราก็จะเลือกเป็นกลุ่มของ cleansing oil นะคะหลังใช้ cleansing oil เสร็จเนี่ยเราก็จะทำการ double cleanse ด้วยการใช้ตัวเครื่องนะคะก็เป็นตัวเครื่องLuna 3นะคะซึ่งแบบตัวซิลิโคนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบนิ่มมากนะคะก็จะไม่ทำลายผิวเพิ่มนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสะอาดนะคะแล้วก็หลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยเนี่ยนะคะเราก็จะมาดูแลผิวนะคะแน่นอนว่าเราเป็นคนผิวแห้งตอนคืนต้องมีตัวมอยส์เจอไรเซอร์ที่ค่อนข้างเข้มข้นเป็นหลักนะคะแล้วก็อาจจะมีบางวันที่เราพอมีเวลาหรือว่าเราอยากจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษเนี่ยเราก็อาจจะเลือกใช้เป็นตัว
UFO Smart Mark นะคะตัวนี้เนี่ยนอกจากเป็นการที่แบบมีการมาร์กหน้าแล้วนะคะตัวเครื่องเนี่ยจะมีทั้งความร้อนความเย็นแล้วก็มีตัว LED light ด้วยนะคะเริ่มต้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะอุ่นก่อนนะคะเป็นการเทอร์โมเพื่อที่จะทำให้รูขุมขนเนี่ยเปิดนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวคลื่นนะคะที่จะช่วยผลักตัว active ingredient ต่างๆในตัวแผ่นมาร์กเนี่ยเข้าไปในผิวนะคะสุดท้ายก็จะมีความเย็นเป็นตัวไครโอนะคะช่วยปิดรูขุมขนนะคะและระหว่างทางทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแสง LED ช่วยนะคะซึ่ง LED เนี่ยทางการแพทย์ก็มีการยอมรับกันอยู่แล้วนะคะว่ามีส่วนช่วยในการรักษาปัญหาผิวนะคะซึ่งตัวนี้จะมีทั้งหมด3ลำแสงเลยซึ่งในแอปเนี่ยมันก็จะมีให้เราสแกนตัวมาร์กที่เราเลือกใช้ใช่ไหมคะแล้วตัวเครื่องแล้วตัวแอปเนี่ยก็จะเลือกแสงที่ออกมาเนี่ยให้เหมาะสมกับมาร์กที่เราเลือกในแต่ละวันค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้แนะนำในเรื่องของการดูแลผิวในสภาพผิวต่างๆกันนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เริ่มดูแลตัวเองนะคะก็แนะนำว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆก็จะใช้การดูแลไม่มากค่ะ